นี่มาดูน้องบ๊อบนะครับกับขุนช้างนี่ไม่รู้ไอ้ขุนศึกนี่เป็นลูกไอ้หนุ่มกำนันโป๊ดเป็นพี่ชายลุงเพชรไอ้ขุนศึกมันเป็นพี่ชายลุงเพชรเป็นพี่ชายทองตีนโตนี่มาดูเปิดบริสุทธิ์กันไอ้ขุนช้างเปิดบริสุทธิ์นะครับเสียตัวครั้งแรกให้กับสาวบ๊อบแห่งทุ่งทะเลน้อยขุนช้างนี่สายเลือดดีมากนะครับมาจากอุทัยนะครับบ๊อบนี่เป็นสาวใต้นะครับขุนช้างตามจีบอยู่หลายวันนี้สมใจแล้วเล่นไปดึงน้ำแล้วตอนนี้จะเล่มน้ำ2นะครับไม่รู้น้องบ๊อบจะยอมหรือเปล่าให้เบิ้ลหรือเปล่านะครับให้ท่าอยู่อายคนแกล้งไปกินหญ้าวันนี้วันเปิดบริสุทธิ์ขุนช้างดูน้องบ๊อบจะยอมเลยขึ้นเลยครับยกหางไหมครับแทงแล้วครับนี่ครับคลาสสิกนะครับค่ำๆสุขใจในป่ายางนะครับสุขใจในป่ายางขุนช้างขึ้นพาดน้องบ๊อบแห่งทุ่งทะเลน้อยสุขใจในป่ายางท้องไม่ท้องค่อยลุ้นกันอีก20 วันดูกับสัตว์หรือเปล่านี่สาวบ๊อบนะครับแห่งทุ่งทะเลน้อยนี่กินหญ้ามีความสุขใบตัวขุนช้างได้2 ดอกแล้วที่เห็นนะครับวันนี้ขุนช้างทำงานแล้วนะครับนี่เป็นสารคดีพิเศษสำหรับเพื่อนมิตรชาวควายคนรักควายนะครับคนไม่รักก็ไม่ต้องดูนะครับเอาที่คนชอบนะครับคนรักควายฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับควายงามเมืองลุงนะครับตอนคอนเซปต์สุขใจในป่ายางนะครับฝนกำลังมานะครับอากาศกำลังได้ช้างเด็กขึ้นเด็กพึ่งขึ้นนะครับอนาคตนี่ฮะตันกว่าพ่อมันสูง165ตัวนี้ต้องทุบสถิติพ่อมันนะครับพ่อเขาสูง165ชื่อขุนศึกเขาชื่อขุนช้างนะครับอายุ16 เดือนครับเกิดเดือนธันวาเดือนนี้เดือนเมษา30 เมษา2565ตอนนี้อายุ1 ปี 4 เดือนนะครับ1 ปี 4 เดือนนะครับขาอ่อนแล้วครับขาอ่อนอ๋อติดเชือก1 ปี 4 เดือนเท่ากับ16 เดือนนะครับตัวนี้อนาคตนะครับฝากความหวังไว้ที่ตัวนี้เลยดาวลุ่งภาคใต้สาวบ๊อบก็ให้ท่าเต็มที่แล้วขุนช้างนะครับติดเชือกไม่ยอมกินหญ้าอยู่ดูดิมีเบิ้ลหรือเปล่าอ๋อฉี่แตกนะครับมีโอกาสติดสูงนะครับน้องบ๊อบสาวบ๊อบฉี่แตกมีการฉี่แตกนะครับฉี่แตกดอกนี้เลยขุนช้างยังเด็กนะครับอายุ16 เดือนสาวบ๊อบนี่เป็นสาวมาจากหัวปลาเขียวทะเลน้อยดูจะเบิ้ลได้ไหมครับสุขใจในป่ายางภาคใต้บ้านเราให้ท่านะครับมียกหางนี่คือลักษณะควายเป็นสัตว์นะครับให้ดูตรงนี้นะครับถ้าตัวผู้เล้าลมแล้วมันจะยกหางนะครับท่านที่ยังไม่เคยทราบให้ดูไว้นะครับอากัปกิริยาของควายเป็นสัตว์ธรรมชาติของสัตว์นะครับ
ถ้าเกิดเขาพอแล้วเขาก็จะไม่ให้ทับแล้วเขาจะไม่ยืนนะครับพ้นเวลาตกไข่ของเขาอันนี้ทำสารคดีกันขุนช้างเบิ้ลแล้วครับดูดิเบิ้ลเข้าไหมครับเบิ้ลไม่เข้าไหมครับดูเข้าไหมครับเข้าไปเข้าครับไม่แทงหรอกนี่ครับโอเคนะครับตัวเมียจะไม่ยอมแล้วครับเพราะถูกเอาไปแล้ว2 ทีแล้วทีที่3รู้สึกจะไม่ยอมแล้วครับขุนช้างได้เบิ้ลไป2 ทีนะครับวันนี้ฝากเลยนะครับควายใต้บ้านเราควายงามเมืองลุงพวกเราสร้างสรรค์คุณภาพโดยป้อมเพชรพัทลุงนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากครับผมสุขใจในป่ายาง